สำหรับคนที่ทำกายภาพหนูว่านะน่าจะเวิร์กสำหรับคนที่แบบผ่าตัดเกี่ยวกับข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ช่วยพยุงดีนะคะเนี่ย เครื่องน้ำหนักจะ 1.6 กิโลกรัม อ๋อแต่มัน มัน เบา เบา เหรอ นะครับมันจะช่วยเรายกมากเลย เบาคือมันจะไม่มีความหนักแล้วอ่ะ ครับผมโอเคเชิญเลยครับผม อ๋อมันจะเป็นเครื่องยึกยักให้ ใช่ มัน ครับมันจะช่วยยก เบานะคะ ใช่พอเดินขึ้นแล้วมันเบาอ่ะ เบา